รือไม่ครับจริงกูชอบทำแต่ตอนนี้กูจะทำไม่ได้แล้วเพราะมึงมาพูดในรายการโทรหาตลอดเลยเฮ้ยพี่นิวรู้จักคนนี้ปะโอ้ยเดี๋ยวผมโทรหา ทำไมห เขา น้า ดีกว่า ตามาร์คมันดูแบบอุ้ยเรื่องนี้มันลับเกินไม่อยากให้เล่าอ่ะหน้ามันดูมีพิรุธจัดอุ้ยน่ากินมากผมฮะตั้งใจทำทางนี้ทรงดีอยู่ไอคนนี้มันดูทอดเป็นแต่ตัวต้มเล้งไม่ค่อยเท่าไหร่ดูบีบมะนาวจะหมดส่วนแล้วเบสตี้เทสตี้บายอายิโนโมโตะซีซั่น3ครับผมแล้วเพลงที่คุณผู้ฟังนะครับเพิ่งฟังจบไปนะครับเป็นเพลงฮิตมาแรงเลยนะครับทุกที่ที่ผมไปผมจะได้ยินเพลงนี้ตลอดเลยชื่อเพลงว่าเติมรักอีกนิดนะครับของเตนิวฟิชเชอร์ลิงกับโฟกัสสั่งนะครับเพราะไหมครับน้องไอซ์แพนด้าเพราะนะครับท่อนไหนที่เราชอบล่ะท่อนหนึ่งอะที่เราชอบท่อนนี้คือท่อนนี้เขานะท่อนนี้คือท่อนที่เขาเลยที่น้องบอกชอบเหมือนกันเลยพูดมีเหตุผลช่วงนี้ครับสนับสนุนโดยแชมพูตาแผ่นดินผมแข็งแรงดีมีน้ำหนักสะบัดไม่กี่ทีคอหักเพราะหนักเกินไปแฮมต่อมานะครับทำอะไรยากๆเลยกาแฟตาเขาไม่แคร์กาแฟยี่ห้อเขาไม่แคร์กาแฟดีกาแฟแท้แต่เขาไม่แคร์เขาเลยไม่กินแม้จะป้อนถึงลิ้นเขาก็ไม่กินเพราะเขาไม่แคร์แฮมโอ้ประมาณนี้คุณโอมครับผมอัปเดตเทรนด์ X ตอนนี้ให้เราเลยครับว่าตอนนี้เขาพูดถึงเรื่องไหนกันครับเทรนด์ X ตอนนี้นะครับแฮชแท็กปากแซบตึกเจมเท่าไหร่มีใครกันนะครับเพราะที่ผมเดี๋ยวผมขออนุญาตอ่านนิดนึงครับถ้าที่อ่านดูเนี่ยเหมือนจะเป็นคนปากแซบแต่จริงๆนะผมมาค่อนข้างกล้าเคลมเลยว่าไม่เท่าคุณไม่เชื่อเดี๋ยวรอให้คุณผู้ชมดูคุณมาวัดอะไรกับผมขอลองนิดนึงที่เป็นเทรนด์แต่งขนาดนี้ใครไม่มองกูแค่มารู้ไปนี่เจ๊แต๋วลิลลี่ยูจะบังพี่ทำไม We never know ตอนนั้นชาหน้าตาเป็นยังไงไม่มีใครรู้เพราะลิลลี่อยู่บังพี่อันนี้พี่ลูกกอกลูกเกดนี่ต่อแทรกพี่ขนมปังเนี่ยนะอ้าวเป็นเรื่องจริงเหรอแกเสียงเล็กพี่ขนมปังนี่นะยังไงเขาจะไม่มีอะไรกับพี่ต้าที่จะเขียนไว้ข้างบนหมดแล้วผมว่าถ้าพูดได้ขนาดนี้ผมว่าคุณไม่ตกเทรนคุณผู้ฟังครับตอนนี้คนที่ติดเทรน X ของเราเนี่ยวันนี้เขามารอแล้วขอต้อนรับแขกรับเชิญสุดพิเศษของเราในวันนี้เลยนะครับเป็นครอบครัวที่ผมบอกเลยว่าทุกคนเนี่ยลอยคอแฮมพบกับเขาเลยเตนิวโฟกัสซังโฟกัสซังหลานโหยไม่เจอนานเลยโตขึ้นเยอะเลยดีช่วงนี้งานดีรักเลยฮะอามาน่ารักเชิญนั่งก่อนเดี๋ยวผมเชิญนั่งเดี๋ยวพูดคุยกันสวัสดีคุณเตคุณนิวเป็นทางการนะครับสวัสดีครับเดี๋ยวนี้คุณเวลาคุณมาเนี่ยคุณมีบริการมีอยู่แล้วมันไม่เคยไม่มีบริการแต่เดินเหมือนอีกี้มากไม่เคยคุณผมถามเลยดีกว่าเริ่มเลยจริงหรือไม่ครับที่ทุกครั้งก่อนขึ้นเครื่องบินที่สนามบินเอาเลยเหรอคุณเตคุณชอบไปทาครีมฟรีที่เคาน์เตอร์แบรนด์ในสนามบินจริงหรือไม่ครับตอบไปครับโอ้กูชอบทำแต่ตอนนี้ผมไม่ได้แล้วมาพูดในรายการจริงหรือไม่จริงครับไม่ได้แล้วแสดงว่าจริงก็จริงผมพูดเลยว่าผมเนี่ยเคยอยู่ในเหตุการณ์เลยแบบจริงมันเป็นการตอนไหนเคยอยู่ในเหตุการณ์ที่สนามบินประเภทอะไรไปญี่ปุ่นรอขึ้นเครื่องแล้วเขาจะผมถามพี่เตสกินแคร์ตัวไหนดีเขาจะบอกว่าตัวนี้ดีนี่นั่นแต่เขาจะไม่หยิบตัวนี้ทาเขาจะไปทาตัวที่มันอยู่บนหิ้งตัวที่แพงที่สุดยังไงของเขาคุณจะมาฟอกขาวในรายการไม่ได้ครับขาวเขาอยู่บนเดี๋ยวมันจะดูดีเกินครับผมแค่อยากรู้จริงไม่จริงพอคุณนิวครับจริงหรือไม่ที่คุณชอบโทรไลน์ไม่ยอมโทรเบอร์เพราะว่าติดประหยัดยุคนี้เนี่ยโทรศัพท์เนี่ยมันโทรฟรีแล้วด้วยซ้ำมันจะเป็นประหยัดอะไรแต่ว่าเรื่องนี้ไม่จริงครับจะบอกเหตุผลให้ครับเบอร์มันกูไม่มีฮะ
ไม่ใช่คุณรู้จักกันมากี่ปีแล้วเปลี่ยนเบอร์เปลี่ยนไปรู้กี่รอบแล้ว ไม่ได้เปลี่ยน จะ เบอร์เดิม มงคลอะไรไม่รู้ ไม่ได้เปลี่ยนเบอร์เดิม ก็ตั้งแต่มึงเปลี่ยนล่าสุด5 ปีที่แล้วอะกูยังไม่มีเบอร์ใหม่เบอร์นั้นเลยจริง และตอนนี้มียัง ฮะก็ยังไม่มีอ่ะ พูดถึงผู้เล่นเนี่ย แอดบอกเบอร์บอกเบอร์กันหน่อยไม่มี เปลี่ยนแค่ทีเดียวเอง 09 ไม่ใช่เบอร์นี้ไม่เคยใช้เบอร์นี้ 4669ไม่เคยใช้เหรอ ไม่ใช้แต่นานมาแล้ว แล้วที่ผมมีใช่ปะเนี่ย แต่ก็ไม่มีเบอร์เครื่องนี้มาเหมือนกัน ทำไมมาโทรกดโทรแลกเบอร์กันหน่อยแลกเบอร์กันหน่อยคุณดีเจโอมครับครับ จริงหรือไม่ครับที่คุณเนี่ยชอบลงรูปเซ็กซี่เนี่ยเพื่อยั่วดีเจคนหนึ่งถ้าดีเจคนหนึ่งเนี่ยไม่มากดไลค์ไม่มากดถูกใจเนี่ยคุณถึงจะกับงอนเลยอันนี้จริงไหมครับ ไม่จริงครับคุณนิวเพราะว่าผมเนี่ยคือถ้าอยากจะยั่วใครผมส่งให้ส่วนตัวเลย แล้วจะยั่วไหนยั่วในเพจยั่วเพจไหม ต้องถามคนที่ส่งให้นะครับ ก่อนที่คุณจะกล่าวอ้างอะไรผมขอเบิกพยานมาก่อน1 ท่านได้มาขอเชิญคุณ RWC ครับสวัสดีครับคุณชมพู่ ทนายหนุ่มทนายหนุ่ม อะไรนะครับ ทนายหนุ่ม ช่วงนี้อินหน่อยเป็นดาราแล้วรับบททนายอยู่ ครับผม คุณตอบหรือยังครับว่าจริงหรือไม่จริง ไม่จริงครับผมไม่เคยยั่วใครครับ ผมมีหลักฐานนะครับ เฮ้ย ขอเบอร์หลังการครับ นี่นะครับผมหลักฐาน โทษนะครับครับ ผมก็โลกของผมไปเรื่อย ถ้าความเซ็กซี่ของผมมันจะทำให้ใครหวั่นไหวมันไม่ใช่เรื่องของผมครับ อยากจะเล่นเล่นกับแฟนเธอมันรัก แสดงว่าคนคนนั้นเขาหวั่นไหวจริงครับเขาถึงกับต้องเข้าไปคอมเมนต์ว่าหึงนะครับ หวงนะครับ เอางี้แต่ว่าถามความรู้สึกจริงๆครับเขาลงแบบนี้คุณรู้สึกยังไงบ้างครับคุณมาร์ค ภาคินเอาความจริงเลยนะคุณไปไม่ถูกอ่ะคุณไปไม่ถูกอ่ะ รู้สึกว่าเซ็กซี่ดีก็เซ็กซี่ดีก็แบบมีความแบบก็คือเขามั่นใจ เอาแล้วเอาอยากรู้ว่าซาบซ่าไหม คนอื่นจะดูว่าเซ็กซี่ดูว่าสวยน่ารักดี ตอนนี้รายการนี้มันงงไปหมดแล้วคือให้แขกรับเชิญมาเป็นพิธีกรให้พิธีกรมานั่งเป็นแขกรับเชิญมันกลับตลปัดไปหมดแล้วขอรวบตึงกลับมาใหม่ดีกว่านะครับตอนนี้พวกเราทุกคนอยู่กันที่รายการ Bestie Tasty by Ajinomoto ซีซั่น3แต่ละคนที่ยืนอยู่ตรงนี้เนี่ยเขาเรียกว่าเป็นคู่หูปากแซบยายซังจ๋า จ๋า เยซังคิดว่าคู่ป้าพ่อเตนิวกับมาร์คโอมใครปากแซบกว่ากัน ใครนะมาจ๊อกแก๊บสุดฮะ ลองลงมาจากอายิโนโมโตะคิดว่าคู่ไหนแซบกว่ากัน งั้นฟังให้พ่อกับป๊าแล้วใคร แซ่บกันด้วยเหรออยากเห็นนะ ใครจะเป็นแซบนี่คือเป็นลูกเกิดมาจากความรัก เกิดจากความรัก ไม่ได้เกิดจากความแซบ โอเคครับผมตอนนี้ก็แฉเรื่องลับกันไปพอประมาณแล้วนะแต่บอกเลยว่าวันนี้ไม่ได้มีแค่นี้แน่นอนนะครับผมซึ่งวันนี้เดี๋ยวพวกเรานะฮะจะมาแข่งทำอาหารกันด้วยนะครับและมาร์คโอมนะครับผมเหมือนจะมาขายขำนะฮะแต่วันนี้ไม่ได้มาขายขำอย่างเดียวนะครับเพราะว่าเขาสองคนมีเสน่ห์ปลายจวักด้วยแล้วก็ที่สำคัญมีเรื่องลับเตนิวมาเล่าให้ฟัง สุด ครับ ๆอีกเยอะ ฉันก็มีเรื่องแล้วของพวกแก ฉันก็มี แล้วก็มี เอางี้ น้องอายุแพนด้าครับ วันนี้เรามี 2 คู่ มีพี่เตพี่นิว แล้วก็พี่มาร์คพี่โอม เชียร์คู่ไหนดีจ๊ะ เชียร์ใครสองคน เขาบอกว่าขอดูทรงก่อน เป็นกลาง เยซังเชียร์ใคร เชียร์ทั้ง2 ทีมเลยแต่เชียร์ป๊ากับพ่อมากกว่า ไม่วันนี้เราทำนี่กะเพราเนี่ยตัวเนี้ย กะเพราหมีขาวกับเนื้อวายมิชคาตอยากกินเนื้อเย็นๆไง มีแดงผมน้ำผึ้งอย่างเงี้ย เนื้อวายมิชคาต อยากกินหมี่แดงว่ะ โอ้ยบะหมี่หมีแดง ก่อนที่พวกเราจะแข่งขันทำอาหารกันนะครับซีซั่นนี้นะฮะพิเศษกว่านั้น เพราะว่าเรามี Mystery Box นะที่ข้างในจะมีเรื่องราวความลับของพวกคุณทุกคนอยู่นะครับซึ่ง Mystery Box แรกนะครับผมจะเป็น Mystery Box ของโอ้เอาขึ้นมาเลยจังมาลูกมาจัง ไม้พ่อ เอาไปให้พ่อเลยพ่อ อันนี้ฮะพ่อ และ Mystery Box ของคุณโอมนั่นก็คือ ติดแกรมกี่โมง ติดแล้วโทรบอกด้วย เรื่องนี้มันมาจากใครที่จะเมาส์โอม มาจากผมเอง ยังไงคุณเด เขาเข้ามาครั้งแรกเนี่ยเข้ามาในฐานะรุ่นน้องเด็กจุฬาเด็กสถาปัตย์จุฬาแล้วมาเจอกันในโรงเรียนนะครับภาพลักษณ์ของความเป็นคนแบบคุณหนูที่ดูจะเรียบร้อยถือว่าติดหรูหน่อยๆถือว่าหน่อยติดหรู
ประมาณหนึ่ง ประมาณหนึ่งเลย จนกระทั่งตอนกินข้าว ยังไง ที่เขาว่าคุณมูมา ชอบด่า ต ผ อ ม นกินข้าว เงยหน้าไปดูโอ้โหหน้าจานเขานะโอ้โหล่วง แล้วสะกิดทุกคนแล้วว่า บอกตอนที่ไอ้บอกว่าเหมือนมึงเลยเต้เหมือนมึงเลย โอมากินปกติพี่แต่ว่ามันหกได้ไงก็ไม่รู้ อาจจะเป็นคนกินเร็ว คุณหญิงแม่ออกพาไปออกงานสังคมกินยังไง ไม่คุณหญิงแม่อยู่บ้านโอ้โหอยากให้เมาแม่ก่อนแม่โอมาติดแกรมสุดแล้วรู้ไหมทำไม ทำไม ตอนอยู่อุดรชื่อจิ๋มอุดรชื่อจิ๋มตอนอยู่เข้ากรุงเทพปุ๊บคือคุณจิมมี่ แล้วอย่า ใช่ บอกนะว่าจิมมี่ซีเนี่ยก่อนหน้านี้ เขาเข้ากรุงเทพชื่อเอาสาระนะ สาระ ตอนเกิดอะชื่อแรกของผมชื่อโอเล่ แล้วโอมีพี่น้องไหม พี่ชายคนโตชื่อเอ็ม คนที่สองชื่อมังกร คนที่สามชื่อโอม จองอยู่ตรงไหนวะเอ็มกับโอเล่เอางี้นะคนตั้งชื่อคนเดียวกันไหม ที่มังกรอยู่เยอรมันชื่อไมเคิล จริงป่ะ จากมังกรทูไมเคิล มังกร ก็ได้อยู่แล้ว มังกร ได้ อ่ะพี่เต้สมมติว่าถ้าโอมอะต้องไปใช้ชีวิตต่างประเทศอะเวลาไปสั่งกาแฟคุณจะชื่ออะไรโอมอะ อ๋อมันต้องมีชื่อด้วยก่อนเทเลอร์ เทเลอร์ โอเมก้า โอเมก้า นี่ไงอมกรือจะไม่อมกรือคนชื่อโอมเขาเปลี่ยนเป็นอะไรกันอะ โอลิเวอร์ โอลิเวอร์ เวลาโอมไปต่างประเทศเราจะตั้งชื่อเต็มโอลิเวอร์ โอลิเวอร์ เพราะว่าแป๊บนึงนะ ตอนนี้สรุปเมาส์ใครนะ อันนี้เรื่องของใครนะ ก็คือเป็นการเล่าว่าจริงๆแล้วอ่ะมาตั้งแต่รุ่นแม่ ไม่ได้แกรมโดยชาติตระกูล แกรมที่อุปนิสัย มาด้วยรูปลักษณ์ด้วยอะไรของเขา เอารูปร่างอม รูปลักษณ์ครับก็แกรมใช่ไหม โอเค น้องอีพันด้าครับ ฟังเรื่องพี่โอมไปแล้ว คิดว่าเขาติดแกรมจริงไหมครับ จริง เป็นแกรมจริง ๆ หรือว่าเป็นแอปแกรมครับ แอปแกรม โอเค ใหญ่เลยนะเรื่องโอมผ่านไปเรื่องต่อไปของนิวบ้างดีกว่าครับได้เวทมนต์โอเคครับโอเค ให้ป๊าป๊า ความลับของคุณนิวก็คือฟิตเนสกล้ามล่ำแต่ตัวเล็กตัวน้อยเพราะอะไรแต่เรื่องนี้เนี่ยผมพูดเลยนะ ผมถกเถียงเขามานับ 10 ปีแต่ผมไม่ได้ ไม่ได้ เป็น โดน เจ้าของ แฉ เรื่องนี้นะแต่ว่ามีคนคิดแบบผมสารภาพมาใครครับ ใครพูดใครเป็นคนพูดมาร์คมากิน ผมก็เลยสังเกตเขาหลังๆเจอเขาบ่อยเพราะผมฟิตเนสเรา3 คนเจอกันแทบ ครับ ทุกวัน คือพี่นิวเล่นเขาเรียกว่าโคตรใหญ่แขนใหญ่มากแล้วตัวใหญ่มาก คือผมไม่รู้ว่าเขาจะไปประเพณีล้มควายมือเปล่าหรือเปล่าเลยนะคือตัว แบ แบบ คิว แบบใหญ่อะแล้วแต่พฤติกรรมอีกแบบหนึงที่ผมเห็นเฮ้ยมันขัดกับบุคลิกเขาคือ มันมีเหตุการณ์หนึงเขาไปกองสายเพราะรถติด แล้วเขาจะชอบเล่นเวย์แบบนิวขอโทษอะไรเงี้ยแล้วชอบอ้อนช่างแต่งหน้าช่างหน้าผมแล้วก็พ่อแจ็คคืออ้อนแบบตัวเล็กตัวน้อยทำเสียงเล็กเสียงน้อยยกมือไหว้ทั้งกองแบบ ทำยังไงนะ ทำยังไงนะ วันนี้มากี่โมงนะทำไงนะ เอาเรื่องอื่นก่อน วันนี้น้องมากี่โมงนะทำยังไงตอนน้องมาถึงมา ฉันนั่งแต่หน้าอยู่ อันนี้นะ ตัวเหลือแค่นี้เหมือนกันเลย มาร์คเล่าเรื่องนิวดีกว่า ตอนนี้ตัวน้อยเสร็จก็เอาขนมไปแจกคนในกองเป็นคำแบบเรื่องแฟนชิดคุณเอาขนมหมดอายุเป็นแทนคำขอโทษให้ทุกคนในกอง ผมขอพูดก่อนเลยเรื่องตัวเล็กตัวน้อย อ มึงไม่สายมึงจะดูแบบนี้เหรอคุณไม่สายแล้วคุณจะแบบโทษทีแล้วกันนะอย่างนี้เหรอ อย่าจริงเกิน อันนี้เสียงที่หัวแน่เลย ไอ้ถึงนี้แล้วขอโทษครับผม เข้าใจ ในการไม่ปลูกเป็นคนที่เกรงใจแล้วเป็นคนแบบเวลาไปไหนก็จะแบบเหมือนชอบห่อตัวเพื่อแบบจะได้แบบนึกออกว่าการเดินเข้าไป คัมโบ้หน่อยมีความ เดินเข้าไปอย่างนี้ เออ กลับเข้ามาแบบอย่างนี้แบบนี้มันก็จะแบบดูแบบอ่อนน้อม อันนี้ เป็นพฤติกรรมที่หล่อหลอมมาทำให้เรารู้สึกว่าเราต้องแบบทำตัวให้มันเล็กลงกว่าปกติอะไรอย่างเงี้ย อันนี้น่าเป็นแบบอย่างนะ ถูกต้อง ทำบ้าง ผมทำประจำวันนี้ผม ส่วนเรื่องอาหารหมดอายุเนี่ย อาหารอายุ คือผมมีถุงออกกองอยู่ถุงนึง แล้วผมเวลาที่ผมไปซื้อขนมแบบไปเดินช้อปปิ้งซื้อขนมอะไรมาหรือว่าบางทีแฟนคลับเขาให้มาผมก็ขนมนี่น่าไปกินที่กองว่ะผมก็เก็บไว้ไงแต่ว่าผมไม่ได้ถ่ายซีรีส์มานานแล้ว แล้วพอเปิดกองไปผมก็หยิบถุงเดิมแบบไป แล้วคือขนมนั้นคืออะไรอยากรู้ มันก็เป็นพวกแบบพวกกะทิแหละไม่เป็นไร เขาบอกเฮ้ยกะทิเมื่อก่อนราดเป็นน้ำทำไมของนิวเป็นวุ้นวะ เราก็นึกว่ามันอยู่ได้เป็นปีไงแต่บางอันมันอยู่ได้แค่3 เดือนอะไรอย่างเงี้ย เจตนาดี เจตนาดี โอเค ใช่ หรือว่าให้อภัย
อยากฟังเรื่องคนอื่นต่อแล้วครับผมน้องไอแพนด้าครับพี่ขอกล่อง Mystery Box กล่องต่อไปได้เลยครับ ได้เวทมนต์โอ้เทียม ดูซิ Mystery Box มาร์คพาคิน นอนกับมาร์ครู้จักเพื่อนมาร์คทุกคนได้ไงเรื่องนี้ฉันเป็นคนเมาเอง นอนกับมาร์คแต่รู้จักเพื่อนมาทุกคนได้ไงคืออะไรอ่ะ มาเดี๋ยวเล่าให้ฟัง เป็นไง ช่วงไปเที่ยวที่ญี่ปุ่นฉันรูมเมทกับมาร์คเพื่อนเยอะมากเพื่อนเยอะไม่ว่านะ โทรหาตลอดเลย โทรหาแบบ 3-4 คนอะ วิดีโอคอลใช่ วิดีโอคอลหมดเลยแบบเฮ้ยพี่นิวรู้จักคนนี้ปะผมบอกว่าเดี๋ยวผมโทร ทำไมหน้าตามาร์คมันดูแบบอุ้ยเรื่องนี้มันลับเกินไม่อยากให้เล่าอ่ะหน้ามันดูมีพิรุษอ่ะ คือเรื่องเนี้ยผมอ่านอ่ะ ผมจำไม่ได้ เพราะทุกครั้งที่ผมทำแบบเนี้ยผมจะเป็นอีกคนหนึ่งแล้ว ถ้าทำแบบเนี้ยคือผมจะเป็นอีกมูดหนึ่งแล้ว มันจะคิดถึงมันจะอารมณ์แบบห่วงหาห่วงหาจากแบบคนที่ห่างกันแสนไกลอะไรอย่างเงี้ย ประมาณ3-4 คนก็คือให้กูคุยด้วยหมดเลย ไอ้นนท์มี มีนนท์ด้วยเหรอ ไปอยู่ใกล้ๆกันมาไปอยู่ใกล้ๆกัน ไม่ถ้าไอ้นี้มาเมื่อไหร่นนท์จะมี อันนี้เรื่องจริงผมยอมรับว่าเรื่องจริงเพราะว่าเวลาผมเป็นอีกร่างหนึ่งแล้วอย่างเงี้ย ยอมรับนะยอมรับนะ ยอมรับ อีกร่างนี่คือร่างไหนอ่ะ ร่างที่จาก introvert กลายเป็น extrovert พูดถึงเรื่องญี่ปุ่นเมื่อกี้ที่จริงมีเขาไม่ได้เรื่องน้อยๆ ทำไม ฉันมี ไหน เรื่องหนึ่ง อันนี้ไหม แค่นี้ทริปนี้มาร์คหายตัวไปกลางลานสกีญี่ปุ่นเรื่องนี้นิวก็เป็นพยานได้ทริปเดียวกัน หายไปไหนเขาหายไปไหน ไอ้ช่วงที่มันเหงาเนี่ยมันหาย หรือว่าอยู่ดีๆก็หาย ไลน์ไม่ตอบ ใครทั้งสิ้นแล้วก็หายไปเลยคนอื่นก็ไปเล่นกันขึ้นบนเขาอะไรอันนี้คือหายตัวไปเลย ระยะเวลานานแค่ไหนครับที่เขาหายไป นานปะ ก็จะ6 ชั่วโมงอยู่ 6 ชั่วโมง 6 ชั่วโมง หายผมยอมรับว่าหายคือในทริปนั้นน่ะมันจะมีเตนิวแล้วก็สกายอีกคนหนึ่งด้วย คือผมอ่ะไม่ชอบกีฬาเอ็กซ์ตรีม แล้วผมกลัวแล้วผมจะหาวิธีที่จะ เลี่ยงเหรอ คือถ้ามันยังอยู่ในกลุ่มอ่ะมันต้องขึ้นไปตลอดขึ้นไปตลอดผมว่าเดี๋ยวผมมาเข้าห้องน้ำก่อนขึ้นไปก่อนรอบนึงเดี๋ยวเข้าน้ำเสร็จก็วนลงมาเจอเดี๋ยวก็ขึ้นไปพร้อมกันใหม่แล้วผมก็แอบลงไปแช่ออนเซ็นข้างล่างโรงแรม ไม่ใช่คนเดียวเลยเหรอ ใช่ผมชอบแช่ออนเซ็นมากชอบแบบไปแช่ออนเซ็นแล้วก็แบบไปนั่งบรรยากาศอะไรเพราะบรรยากาศมันเย็นมากแล้วออนเซ็นมันร้อนมากปีนี้ก็ไปเล่นอีกคุณก็ไปเล่นอีกป่ะ ไป แต่ปีนี้ผมไม่ได้ไปแล้วเขาก็ชวนๆกันอยู่บอกว่าไม่ได้ไปแล้ว ตอนนี้ผ่านไป 3 คนแล้วนะครับ หลากหลายเรื่องราวนะครับผมยังเหลือ Mystery Box อีก 1 กล่องนะครับผมกล่องสุดท้ายไปเอา Mystery Box ของพี่เต้มาให้พี่หน่อยครับน้องอีแพนด้า ไล่เวทมนต์มาลองหนีมา ที่พี่จะช่วยหัวใจ ไหน เรื่องของเตตะวันนะครับผม คนในตึกเขารู้กัน เตตะวันเนี่ยชอบสัญญาลม ใช่เลยเรื่องจริงพูดไปเรื่อยพูดไปเปื่อย ใช่เลย รับปากดูนนี่นั่นพูดไปก่อนมาหลอกให้ดีใจ เป็นมิตรกับทุกคนสัญญากับทุกคนสัญญาต้องเป็นสัญญาใครไม่ได้กับเตตะวัน ถูกต้องแต่คุณชอบสัญญาจริงๆนะเวลาดูนัดกินข้าวด้วย ไม่ใช่สัญญาเพราะว่าเดี๋ยวกินไว้กินข้าวกัน เฮ้ยไปที่นี่กันป่ะเฮ้ยไป เรื่องนี้ แล้วไม่เคย ใครเมา เหมือนไม่เคยเกิดขึ้นเวลาไปถามเขาหรอกหรอ เคยชวนได้เหรอ ที่นี่สวยที่นี่สวยหรือสัญญาจะให้อะไรเฮ้ยอันเนี้ยมีอยู่บนรถเดี๋ยวให้ ใช่เท้าไปหลายคน แต่ว่าไม่แต่นี่เคยให้จริง บางอย่างเขาก็ทำได้แต่ต้อง มันเยอะมันเยอะ ต้องพูดซ้ำกับเขาบ่อยๆ หน่อยเพราะ ใช่ต้องเปลี่ยน แล้ว ไอ้ที่เราไปภูเก็ตด้วยกันอ่ะ อ่าก กลับมาอุ้ยรักกันมากเตยบอกกินข้าวกันทุกคน ไม่ใช่ อ่า ทุกคนในกลุ่มคุยกันยังไม่ได้ ไม่เป็นไรนะลูกซังป้า ไหน ไม่ใช่ ใคร คนอย่างนั้นลูก ไม่เพราะเรารู้สึกว่าตอนนั้นก็อยากคิดความสัมพันธ์แต่พอเรากลับมาแล้วก็รู้สึกว่าขี้เกียจเจอแล้วนานว่าจะร้องคาราโอเกะกันกินข้าวกันจนถึงทุกวันนี้ไม่เกิด ยายซังจะยายซังป๊าเคยสัญญาว่าจะทำอะไรแต่ว่าไม่ทำให้ไหมมีไหม มีบ้างแต่ไม่เยอะ เช่น เรื่องอะไร ป เช่นเรื่อก งอะไร ติเวลาป๊าบอกว่าจะเอามาให้ป๊ารับอีกประมาณอาทิตย์หนึงป๊าให้เอามาให้ อันนี้เจอกันทุกวันถูกไหม ก็บอกว่าลืมนี่นะบอกให้ของ ขนาดลูกในไส้ยังไม่ให้เลย ลุงในไส้เจอทุกวันน่ะยังลืม แค่ขอสารภาพเลยก็ได้ ล่าสุดพี่แจ็คตามไปบอกว่าไปเอาของด้วยลูกที่โต๊ะพ่อ เป็นของเต็มเลย2 ถุงใหญ่ๆก็เลยงงของอะไรคือของขวัญที่ผมอ่ะจะให้ปีใหม่แล้วมันเขียนถุงว่า 2023 2024พ่อที่จะนึกว่าจะให้แต่พอเรานึกคนนี้ก็ต้องมีคนนี้ก็ต้องมีคนนี้ ใช่ แล้วพอมันเยอะไปหมดปุ๊บอ่ะแล้วเราไม่มีเวลาไป
ดิสทริบิวใช่ป่ะเราก็งั้นฝากเดี๋ยวเขาให้ด้วยกัน2026อ่ะไม่ต้องซื้อแล้วนะเอาของ2023กับ24ยิ้มไปให้ต้องมีให้หมดอ่ะแล้วเราไม่สามารถแจกจ่ายหมดได้เข้าใจปะ โอเค ถือว่ามีจิตใจผู้เป็นนักให้ น้องยิ้มแพนด้าเชื่อไหมครับว่าพี่เต้เป็นคนแบบนั้น เชื่อหนูเรื่องลับๆไปแล้วนะครับผมไม่หมดแค่นี้นะครับ เพราะว่าวันนี้พวกเขาทุกคนนะจะมีการมาทำเมนูลับๆกันด้วย เฮ้ย ทั้งสองคู่พวกคุณจะทำเมนูอะไรกันบ้างครับ อันหนึงเนี่ยก็คือต้มเล้งภูเขาไฟ ต้มเล้งเนี่ยเตตะวันเขาชอบมาก คือถ้าจะมีต้มเล้งอย่างเดียวเป็นอาหารแซ่บๆครับแต่เวลาอาหารแซ่บมักต้องกินคู่กับของทอดเพราะฉะนั้นเราก็เลยมีไข่เจียวปูด้วยเพราะว่าติดแกลมนี่หรอวะทั้งต้มเล้งที่ดูเป็นบ้านๆแล้วก็มีความไข่เจียวปูที่ติดแกลม เตเนี่ยเป็นคนชอบกินต้มเล้งแบบแซ่บๆมากเลย แต่ว่ายังไม่เคยทำกินกันเองทางนี้เลยต้องมาทำกินกันหน่อย เผยเมนูลับมาแล้วนะ เธอจะเอาอะไรมาประชันกับฉันล่ะ คุณหลักคุณสองคน โอมบอกไป มันชื่อว่าข้าวผัดกุนเชียงกรอบไข่เค็ม ซึ่ ซึ่ ง ง ดูชื่อน่ากินนะ มันเป็นสูตรของโอมเองโอมไม่เคยทำให้ใครกินมาก่อนเลย นอกจากตัวโอมเองนี่หรอกไหมอันนี้ แต่ผมบอกเลยว่าเมนูเนี้ยผมอยากกินมากๆ เพราะว่าผมได้ยินโอมพูดบ่อยแล้วว่าเป็นเมนูลับของเขาแต่เขาไม่เคยทำให้ผมกินสักที ซึ่งนี่เป็นครั้งแรกที่ผมได้กินเหมือนกันพร้อมๆกับทุกคนครับผม แต่แน่นอนนะครับผมเรามาเตรียมความลับกันขนาดนี้นะฮะเราจะไม่ปล่อยให้พวกคุณทำอาหารแบบธรรมดาอีกต่อไป เฮ้ย เพราะความพิเศษในซีซั่นนี้นะครับผมคุณจะต้องทำอาหารโดยมีวัตถุดิบในกล่อง Mystery Box วัตถุดิบนั้นเป็นใส่ในเมนูเราเหรอ ใช่ แต่ว่าถ้าเกิดอยากได้เปรียบนะครับผมมีโอกาสส่องก่อนว่าของใน Mystery Box จะเป็นอะไรนะครับผมกับเกมมือใหม่หัดซ้อนกติกานะครับผมทั้งสองคู่จะต้องซ้อนหลังกันนะฮะคนด้านหลังจะต้องปิดตาและเอามือมาไว้ด้านหน้านะครับเพื่อแข่งขันกันห่อกล่องภายในเวลา 60 วินาที ใครห่อได้เป๊ะที่สุดในสายตาของโพก้าซังและน้องอายิแพนด้านะครับก็จะเป็นผู้ชนะไปครับมาถึงเวลาเล่นเกมแล้วนะครับผม ครับผม เล่นเกมเราต้องเอาจริงเอาจังนะฮะแล้วเกมนี้การตัดสินของเราเป็นจริงเป็นจังมากเพราะฉะนั้นขออนุญาตเก็บตัวกรรมการของเราไปก่อน ได้เลยครับ และทีมแรกของเรานะครับผมมาร์คโอม ครับ ซึ่งแบ่งกันเรียบร้อยแล้วนะครับ ครับ มาร์คจะเป็นคนที่อยู่ด้านหลัง ครับผม และปิดตาโอมอยู่ด้านหน้าเป็น ครับ ฝ่ายบงการ โอเค นะพร้อมไหมครับ พร้อมครับ ถ้าพร้อมแล้วใส่อุปกรณ์คุณได้เลยครับอุ้ย ไม่ คนข้างหน้าห้ามใช้มือของตัวเองเด็ดขาดนะครับผมต้องเป็นคนบงการแล้วก็เป็นต้องมือของคนข้างหลังเท่านั้นนะครับทำให้เร็วและทำให้สวยโอเคนะถ้าพร้อมแล้ว เริ่มห่อได้เลยครับ พูดมาดิให้เรา เอาดินห่อกระดาษขึ้นข้างบน เริ่มจากอะไร เอาเป็นสองฝั่งหมุนกระดาษเป็นอีกแนวหนึ่ง เท่ากันเลยเหรอ เอาอีกแนวหมุนมาก่อน หมุน ไม่บอแมนผมไม่บอแมนผมบอมแมนกล่องมันต้องอยู่เซนเตอร์ไหมมันต้องอยู่เซนเตอร์ไหม บอแมนอีก บอมแมนอีกยังไงก็ได้ยังไงอีก ห่อเลย ห่อยังไง ติดเทป เทป เสร็จแล้วนะเสร็จแล้ว ยังไม่ติดเลย แล้วเชฟเอาไหน เอาใหม่อันใหม่ยังไง ยังไงพูด นี่มาเหลืออีกฝั่งหนึ่งเลยเหลืออีกฝั่งหนึ่งเร็วเอายังไง ดึงออกอัตโนมัติแค่จะดึงออกอัตโนมัติจุกเล่นส่งของให้ลูกค้าคุณลูกค้าครับได้แล้วครับ นี่คุณหอมบ้าคุณเนี่ย ถ้าคุณยื่นอีกฝั่งหนึ่งฮะดูดีเลย เซลฟี่เลยก็เห็นอยู่ดี เดี๋ยวเราดูของคุณ มาถึงทีมที่ 2 นะครับ ทีมเตนิว ครับผม ท่านี้คุณดูเหมือนโดนรวบเลยนะครับผมคุณไปทำอะไรผิดมาหรือเปล่า คนเต้นหนีนะครับ เตนเป็นคนบงการนิวเป็นคนทำตาม โอเค นะครับ วงการ หนูนิวพร้อมไหมลูก พร้อมมากแม่ ถ้าพร้อมแล้ว เริ่มห่อได้เลยจ้า มา จะไม่พูดทำตามสัญชาตญาณยกขึ้นไปหน่อยยกเอานั่นมาไม่ได้ยากเลยทำตามสัญชาตญาณอย่างนั้นแหละฉันเชื่อในสัญชาตญาณของเธอ เอาเทปยาง เอาเทปยังก็เต้นอยู่ครับเอาเทปยัง
เหลือ30 วิ เอาเทปมา เอา ติด มือ ไป มาสิเอา ติด มื กั อบ มา พยานแต่ถ้าถูกไม่ต้องเนียบมากไอ้บางทีมันห่วยกว่าเยอะ เร็วอีกฝั่งหนึง ไอ้ข้างบนมาเป็นทางพี่ขยับเลยขยับทางพี่2 1หมดเวลามาแล้วยังนะ มาส่งออกแล้วครับขอโทษทีครับ อุ้ยแกะให้ด้วยใจดี ตอนนี้นะผลงานของคุณเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วทั้ง2ทีมดูไม่ค่อยแตกต่างมาก ไม่เป็นไรผลงานถือเป็นที่สิ้นสุดนะครับผมเดี๋ยวรอดูว่าคณะกรรมการของเราจะว่ายังไงนะครับผมโปรดติดตามตอนต่อไปเย้เยซังจ๋าน้องอายิแพนด้าจ๋าต้องตัดสินอย่างเป็นธรรมนะครับห้ามเข้าข้างฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะครับผมเพราะฉะนั้นเชิญปรึกษากันได้เลยครับ มา โอเคงั้นเดี๋ยวต้องประชุมแป๊บนึงนะ โอ้ประชุมใกล้มากประชุมใกล้มาก โอเคเอาตามนี้เลยนะโอเคฮะผู้ชนะได้แก่ ได้แก่ มาโก ทางหลานรักของอา สิ้นสุดความเป็นพ่อลูกกันวันนี้สิ้นสุดความเป็นพ่อลูกกันวันนี้สั่งลูกทำไมล่ะครับอธิบายหน่อยได้ไหมทำไม ให้ ไม่ ยาย ลู ซัง ก อ อัน ธิ นี้ บา มัน ย ไม่เรียบร้อยตรงไหน เห็นไหม ของคุณอามักกับคุณอามันสี่เหลี่ยมกว่า เห็นไหมล่ะ เหลี่ยมกว่า เนี่ยมันแบบตรงจังหวะเหลี่ยม ไหนคุณผู้ชม มันเหลี่ยมว่ะ แล้วก็ เอางี้ ไม่ยาว เขาคุณส่งบุกอ่ะ ไม่ต้องมีแล้วกฎกติกาผู้ชนะเกมนี้ได้แก่มาร์คโอตอนนี้นะครับผมทีมผู้ชนะนะครับอย่างที่บอกไปว่าคุณจะสามารถส่องวัตถุดิบที่อยู่ในกล่อง Mystery Box ได้ 1 กล่องนะครับผมกล่อง Mystery Box ก็อยู่ด้านหน้าแล้ว คุณผู้ชนะสามารถเลือกส่องได้แค่ 1 กล่องเท่านั้น คุณอยากเก็บไว้ หรือว่าโอนให้อีกทีมหนึ่งก็ได้ แล้วแต่คุณ โอเค เลือกกล่องไหนครับ เอาก่อนนี้ กล่องนี้ อันนี้ไม่ใช่แค่2 คนเห็นนะฮะคนดูก็ไม่เห็นตอนเนี้ย เอาไปแล้ว เพราะว่าอันเนี้ยเหมาะกับทีมนู้น จริงเหรอ ใช่ซังบอกเขาเอาไปแล้วกับพหนูไงลูก แต่ขอดูแต่ผมว่ามันไม่เข้ากับเมนูเราอ่ะอันเนี้ย ก็ต้องให้เขาไง กล่อง A เป็นของเตนิวไปและทีมคุณนะครับผม สิ่งของที่อยู่ในนี้ก็ยังเป็นปริศนา ไม่ ต่ เป็น อ ไร ไป นะผมมีฝีมือมากพอที่จะเอาอะไรมาก็ได้ ไม่โอเค เพราะฉะนั้นตอนนี้เรามาดูไปพร้อมๆกันเลยดีกว่านะครับผม เชิญคุณทั้ง 2 ทีมเปิด Mystery Box ได้เลยครับ เฮ้ยอันนี้คือหมึกกรุบ นี่คือลงโทษเหรอ ตอนนี้นะครับผมทีมมาร์คโอมนะครับได้หมึกกรุบครับส่วนทีมเตนิวนะครับผมได้เป็นพาร์เมซานชีส และตอนนี้นะครับถึงเวลาแล้วที่ทั้ง 2 ทีมนะจะต้องมาประชันฝีมือทำอาหารกันนะครับผม เพราะฉะนั้นไปทำอาหารกันเลย ตอนนี้นะครับก็ถึงเวลาที่ทั้ง 2 ทีมนะจะต้องมาแข่งขันทำเมนูลับกันแล้วนะครับผมเริ่มที่ทีมเตนิวครับผมวัตถุดิบหลักของคุณมีอะไรบ้างจ๊ะ ครับเนื่องจากเรามี 2 เมนูนะครับเดี๋ยวเจจะรับผิดชอบในส่วนของเมนูต้มแซ่บเล้งนะครับต้มเล้งเนี่ยจะมีกระดูกเล้งพริกขี้หนูสดน้ำมะนาวน้ำปลาน้ำตาลทรายก็ผักชีฝรั่งซอยกระเทียมสับต้นหอมซอยนะครับและสุดท้ายคืออายิโนโมโตะ นิวครับผมไข่เจียวปูของเราล่ะ ปูเนี่ยง่ายมากเลยก็คือไข่ไก่เนื้อปูน้ำปลาแล้วก็น้ำมันสำหรับทอดแล้วก็ที่ขายไม่ได้เลยก็คือไอยิโนโมโตะนั่นเอง ใช่แล้วครับขาดไม่ได้เลยนะครับไอเทมติดครัวอายิโนโมโตะนะครับสิ่งสำคัญของพวกเราในวันนี้ที่จะช่วยประสานรสให้กลมกล่อมนะครับอาหารที่แบบรสชาติมันยังแบบไม่คลิกกันเนี่ยมันก็จะถูกประสานให้เป็นหนึ่งเดียวกันอย่างแน่นอนครับ แล้วลูก ถ้าสาระให้กลมกล่อม ใช่ก็คือ ตัว ไอ แอร์ ยิโนโมโตะช่วยปรุงรสให้ลงตัวนะครับหมดห่วงเรื่องการปรุงไปได้เลยนะจ๊ะ ครับผม โอเค แล้วสิ่งของที่คุณได้มาจาก Mystery Box ก็คือ Parmesan Cheese คุณจะเอาไปปรุงในเมนูไหนครับ ในต้มเล้งครับ จริงปะเนี่ย ในโรยเล้งแล้วก็เป็นเล้งชีสครับ เอามันจะรอชิมมันจะรอชิม ถ้าไม่ทำตามที่พูดนะ ถ้าไม่ทำตามที่พูดนะอ่ะมาที่ฝั่งมาร์คโอมครับผม ครับผม วัตถุดิบของคุณมีอะไรบ้างจ๊ะ ข้าวสวยกุนเชียงหั่นเต่าครับผม ไข่เค็มกระเทียมสับ ซอสปรุงรส หอมแดง ซีอิ๊วขาว น้ำตาลทราย หอม ซอยน้ำมันพืช ผักแหนม แตงกวา มะนาว อายิโนโมโตะครับ อันนี้เป็นสูตร
ไม่รับแล้วเพราะตอนนี้บอกทางบ้านหมดแล้วเผื่อใครแบบอยากทำตามก็ทำตามเราได้เลยนะครับ แต่ว่าฝั่งนี้เขามั่นใจมากว่าเมนูเขาต้องเป็นผู้ชนะในวันนี้แน่ๆของคุณล่ะมั่นใจขนาดไหน ไม่ห่วงเพราะว่าเรามีไอเทมที่มีทุกบ้าน ถูกต้องครับผม อายิโนโมโตะนะครับที่จะช่วยประสานรสชาติให้อร่อยกลมกล่อมแม่ผมก็ใช้ ครับผม ผมเองก็ใช้ อ่ะฮะ พี่เตพี่นิวก็ใช้ แพ้ว่าผมแน่นอน 100% เลิศต่อให้วัตถุดิบเนี่ยจะเป็นอะไรก็ตามนะผมบอกเลยว่าผมเอาอยู่อย่างแน่นอนแค่มีอายิโนโมโตะจะทำให้รสชาติเนี่ยกลมกล่อมลงตัวแน่นอน ช่วยปรุงรสง่ายไม่ต้องกังวลเลยล่ะ แล้ววัตถุดิบที่อยู่ใน Mystery Box ที่คุณได้หมึกกรุบอันนี้คุณจะเอามาทำยังไงครับกับ ผมจะ เมนู ไป นี้ ทำการซูวีก่อน ซูวี เป็น ซูวีเขาต้องทำยังไง ซูวีนี่คือการแบบว่าอะไรให้บอกเขาไปอมเป็นซูวี ดูวีไทยเฮาไง เป็นซูสีเทา โอเค ไม่ต้องบัฟกันอีกต่อไปนะครับผม ตอนนี้ถึงเวลาที่คุณสองคนจะต้องมาแข่งขันทำอาหารแล้ว เพราะฉะนั้นเริ่มปรุงได้เลยจ้า โอเคพี่มาร์คเดี๋ยวแยกไข่แดง ทำเล้งก่อนเลยเต้ โอ้ยเขาเริ่ม ๆ สั่ง อะไรต้อง การ หั่น กัน อ แล้ว ยู่ตร ครับ งนี้สิ เอาไข่แดงออกมา ไข่แดง เอาแต่ไข่แดงนะ น้องอายิแพนด้าครับ หลังจากที่ฟังเมนูมาแล้วนะครับผมอยากลองชิมของทีมใครมากกว่ากัน ทีมนู้นเหรอเอ้ยน้องอายิแพนด้าติดแซบเหรออยากกินเล้งแซบ ของผมนะครับจะเริ่มจากการต้มเล้งนะครับเซตแรกผมบอกเทคนิคเลยเพื่อไม่น้ำขุ่นมาก เราใช้น้ำเดือดแล้วก็ต้มเล้งให้สุกทีนึงก่อนแล้วค่อยทิ้งน้ำแล้วก็เอาอันสองมาคราวนี้มันจะไม่ค่อยขุ่นมาก ฝั่งนู้นนะครับเขาเริ่มจากการต้มตัวเล้งไปก่อนนะครับ ใช่ กระดูกเล้ง รอ อันนี้ บ นะ แรกใช้น้ำเดือดก่อนเดี๋ยวต่อไปเราเคี่ยวด้วยไฟอ่อน แล้วคุณแบ่งหน้าที่อะไรกันยังไงไอ้มาร์คไม่เห็นทำอะไร คือ เลย ผมคือผมเนี่ยคอยดูผมคอยบัฟคอยเสียสมาธิอยู่ ไม่เป็นไรทำหน้าที่เขาไปเลย หน้าที่ของเขาคือบัฟเฮ้ยนี่คุณเริ่มต้นจากการแบบว่าเอาของใน Mystery Box มาทำก่อนเลยเหรอ ใช่ ซอยชีสก่อนครับ ตอนนี้ผมก็ได้ทำการทอดกุนเชียง เดี๋ยวตอนนี้จะมาทำลูกกระทะพ่อล่ะ อยู่เนี่ย พริกในต้มเล้งเนี่ยต้องเป็นพริกข้างไฮโซมากต้องเป็นพริกแบบหั่นแบบแบเบอรี่อะหั่นแบบปาดเถื่อนนิดนึงก็คือจะหั่นแบบเละๆเทะๆมัวๆซั่วๆ ฟีลแบบทุบๆสับๆไป ทุบๆ ขำๆ ให้มันมีความแบบกลิ่นน้ำมันพริกมันออกอะไรอย่างเงี้ย ตอนนี้คือตั้งไฟก่อน เดี๋ยวรอให้น้ำมันร้อนจะทำไข่เจียวแล้ว ได้ครับ แสบตาลูกหลิบหลับตา หัวตาครับ ตาเต้าเอาคิดข้าวเต้า โอ้ยหลับตาลูก อายิแพนด้าครับ ทีมไหนดูแบบว่าน่าเป็นห่วงทีมนู้นใช่ไหมโอ้โหอยู่มา3 ซีซั่นยังน่าเป็นห่วงอีกเหรอ คุณเตผมลืมตาได้ยังว่าเดี๋ยวคุณเชียงจะไหม้อะโอ้ยเกือบไหม้เลยคุณโจมตีดีผมนะเนี่ย น้องไอแมนด้าอย่างนี้ถือว่าสุกกำลังดีไหมจ๊ะ โอเคคอเล็ก โควต้าที่พริกได้เลยครับตอนนี้พริกน่ากินมากทุกคนโควต้าที่พริกได้ ไหนคุณบอกว่าให้หั่นเละๆเทะๆอันนั้นคุณซอยซะสวยเลย นี่สวยตรงไหน เดี๋ยวนะ ไม่ขนาดเนี้ย แล้วคุณโอเขาบอกว่าผมพอแล้วเขาบอกว่าเขาจะเป็นสูตรเขาไงผมจะไม่อยากขัดนี่ผมมันเป็นแบบว่าเฮลเชฟ ทั้ง2ทีมนะครับผมตั้งใจทำอาหารของคุณให้ดีที่สุดนะครับ เพราะว่าคณะกรรมการของเรานี่เข้มงวดมากๆนะครับผมนอกจากน้องอายิแพนด้าแล้วยังมีด้อมน้องอายิแพนด้าที่เขาจะมาตัดสินพวกคุณอีกนะ จริงเหรอ ใช่มีกรรมการพิเศษอีก พ่อ ครับผม ป๊าป๊า ครับ ลืมใส่อะไรหรือเปล่า นี่ป๊าป๊ากับพ่อเนี่ยไม่ลืมหรอกลูกระดับนี้แล้วเนี่ยจะไปลืมได้ไง must have item เลยนะอันนี่ Yeah ลูกเดี๋ยวขอใส่อายิโนโมโตะก่อนนะครับ ปึ้ง ว้าว อ่า ภาษาลักให้กลมกล่อม ให้กลมกล่อมตอนนี้น้ำมันเริ่มร้อนแล้วครับ เดี๋ยวใส่เนื้อปู นับดู อุ้ย โอ้ยตักไม่ทันตักไม่ทัน ฟูเลย อุ๊ยน่ากินมาก ฟูเลยล่ะ ฟูแล้วฟู เนี่ยความยากมันอยู่ตรงไหนนิว ตอนนี้ต้องใช้ไฟต่ำเพราะจะต้องโกยน้องมาตอนแบบเซ็ตตัวตอนเนี้ย โอม ฮะ ตั้งใจท ครับ ำมาสังเกตแล้วแล้วทางนี้ทรงดีอยู่ คิด ไอ้ ว่าคือ ไอคนนี้มันดูทอดเป็นแต่ไอ้ตัวต้มเล้งไม่ค่อยเท่าไหร่ดู บีบมะนาวจะหมดส่วนแล้ว ตอนนี้ถึงขั้นไหนแล้วครับ ก็กำลังปรุงน้ำเล้งอยู่ครับปรุงแยก ปรุงแยกอุ้ย แล้วแต่เทคนิคแล้วแต่เทคนิค อันนี้คือเทคนิคพิเศษด้วย ใช่ โอมตอนนี้ใส่อะไรไปบ้าง ใส่ไข่เรียบร้อยแล้วครับ เห็นไหมครับว่า อ่า ข้าวเปลี่ยนสีแล้ว เมนูนี้ไอ้มาร์คทำอะไรบ้างอะมาร์คทำอะไรบ้าง อยู่แผนกผัด เยซังหิวยังครับ หอมไปหมดแล้วเริ่มหิวแล้ว เอ้ยหอมไปหมดแล้วสั่งเริ่มหิวแล้วนะ
เดี๋ยวใส่อายิโนโมโตะอีกช้อนหนึ่ง ฮะอะไรอ่ะ ตอนนี้ถึงขั้น อู ตอ มาน มิอร่อยมากชนะแน่นอนคอนเฟิร์มแค่ใส่อายิโนโมโตะตัวช่วยที่ประสานรสชาติให้อร่อยกลมกล่อมเป็นเคล็ดไม่ลับที่ทุกบ้านต้องมีเลยบอกให้นะครับผม ยิ่งเจนซีสุดแซ่บแบบพวกเราที่เป็นมือใหม่ ต้องมีอายิโนโมโตะนะครับ ตัวช่วยปิดจ็อบใส่ยังไงก็อร่อยครับผม เข้าโกกี่ครั้งก็ต้องมีตัวช่วยให้ปรุงง่ายหายห่วง อร่อยกลมกล่อมลงตัว อูมามิสุด อูมามิอูมามิ อูมามิอูมา ตอนน้ำยำนะครับสิ่งที่สำคัญตอนนี้เราใส่ทั้งน้ำตาลทรายแล้วก็มะนาวแล้วก็น้ำปลามาเรียบร้อยเลยนะครับตอนนี้เหลือการทำทั้งหมดเนี้ยให้ประสานรสให้กลมกล่อมนะครับด้วยอายิโนโมโตะครับนี่ กลมกล่อม 1 ช้อนชา1 2 3โอเค เต้ไหนขอชิมน้ำปรุงหน่อย อ่ะ เต้อูมามิมาก เพราะฉันใส่ตัวท็อปของเครื่องปรุงลงไปอย่างอายิโนโมโตะตัวช่วยประสานรสชาติให้อร่อยกลมกล่อมช่วยปรุงง่ายใส่ปุ๊บกลมกล่อมปั๊บเราไม่ต้องปรุงอย่างอื่นเยอะแล้วนะครับทำให้เราลดโซเดียมจากเครื่องปรุงอื่นได้ด้วยนะครับไม่พอทำให้เราชนะอีกด้วยครับ จุดนี้แหละที่สำคัญเลยคือช่วยปรุงง่ายแล้วก็ยังช่วยลดโซเดียมให้อีกด้วย ใช่สำคัญ เลิ มา ศ ก เลย สำคัญมากอันนี้ นิววี่จ๊ะ จ๊ะ ลืมอะไรไปหรือเปล่า นี่ไงจ้าชีส ชีสอยู่ไหน อยู่ในไข่ ยังไม่เห็นเลย เดี๋ยวจะทำให้ดู ไหนทำให้เห็นหน่อยสิ ชีสที่ฉันซอยไว้ก็ใส่ลงมา อันนี้เป็นขนมทานเล่น แล้วเนี้ย อันนี้จันหลัก อ่ะเม็ดเยอะ อันนี้คือจะตั้งชื่อว่าเป็นเมนูชีสทอด เป็นแบบเครื่องเคียงไว้กินด้วย ว้าวขนมไข่เชื้อ เสร็จแล้วครับทุกคนนี่ ว้าว น่าอีสน่าอีส น่ากินมาก ตอนนี้นะครับผมเมนูของทั้งสองทีมก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นต่อไปเราไปตัดสินกันเลยจ้า ดูพวกคุณทั้งสองทีมจะมั่นใจ ครับ แต่ว่าเราต้องมีคนมาตัดสิน เพราะฉะนั้นนะครับผมผู้ตัดสินของเราในวันนี้นะครับ เรียน ข เชิญ อ มาแล้ว เบิกตัวด้อมน้องอายิแพนด้าซึ่งประกอบไปด้วยน้องอายิแพนด้าโพก้าซังและ2แพนด้าที่มีความยุติธรรมเรียนเชิญทุกคนได้เลยครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับคณะกรรมการกรรมการน่าเชื่อถือกี่โมง ครับเพราะว่าซีซั่นที่แล้วคุณก็ได้เป็นผู้ตัดสินสำหรับผู้ที่เข้ามาแข่งขัน เหรอ ซีซั่นนี้ทำให้ดีนะครับ ก่อนที่จะไปชิมกันนะครับผมคุณต้องพรีเซนต์อาหารของคุณพร้อมกับชื่อเมนูก่อน ทีมเตนิวครับผม เมนูมี ของคุณ 2 เมนูนะค ครั รับ ชื่อเมนูของพวกเราก็คือ เล้งใดที่ถูกเจียว คือเล้งเดียวที่ถูกใจ ยอมกูยอมแล้วชื่อดีเกิน อย่าเพิ่งยอม ข้าวผัดใดที่ถูกเจียวคือข้าวผัดเดียวที่ถูกไม่ได้เหรอ อย่าเพิ่งครับกรรมการเขาฟังชื่อเป็น1 ทีมแล้วนะ เล้งใดที่ถูกเจียวคือเล้งใดที่ถูกใจ ครับผม มาที่เมนูของคุณครับ ทีมมาร์คโอมครับ ผมมีชื่อเมนูว่า ปรึกษายัง สามสหายต่างที่เกิด ครับ ทำไมผมถึงเรียกว่าสามสหาย คือมีทั้งกุนเชียงคือหมูหมึกกรุบคือปลาหมึก ไข่เป็ดก็คือเป็ด แต่สามสหายเนี้ยมันวนมาไม่บรรจบพบกันได้เลย เพราะว่าหมูเป็นสัตว์บกปลาหมึกเป็นสัตว์น้ำเป็ดเป็นครึ่งบกครึ่งน้ำซึ่ง3อย่างเนี้ยมันจะวนอะไรนะ เป็นไม่ใช่สติก เป็ดเป็นสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำด้วย เป็นสัตว์ปีกด้วยนะเป็นสัตว์ปีกที่อยู่ครึ่งบกครึ่งน้ำอาหารจานนี้ทำให้พวกเขาได้มาบรรจบพบกันครับผม โอเค ตอนนี้นะฮะกรรมการของเรานะครับ ก็ทราบชื่อเมนูเรียบร้อยแล้วนะครับ ครับ ผมงั้นเริ่มที่เมนูของทางมาร์คโอมก่อน โอเคได้ครับ ยังมีความจูซี่ของทุกอย่างผสมอยู่ ไม่ว่าจะเป็นแบบว่าซอสไข่เค็มที่เคลือบอยู่บนเม็ดข้าว ตัวกุนเชียงที่แบบว่าเข้มข้นกำลังดี รวมถึงหมึกกรุบที่มันอยู่ในมิส t ต r รี่บ็อกซ์ แต่ ซึ่ มึ ง งกลุ่มลงตัวดีนะ ผมว่า ผมไม่คิดว่าพอมันมารวมกับ คุณ เม เฟ นู ย์เบิ้ นี้ ล มันจะ นะ ทำให้มัน คุณเฟย์เบิ้ล กลม นะ ก ไม่ ล่อ ใช่ ม เห็นอยู่ ไม่จะบอกว่าหมึกกรุบอ่ะหมายถึงว่ากุนเชียงมันไม่ได้กรอบขนาดนี้ แต่พอมีหมึกกรุบเข้ามาด้วยแล้วมันทำให้มันมี texture แบบที่มันกรุบๆขึ้ มัน น ล มาง ตัวลงตัว โอเคนะ อร่อย โอ้ย พวกคุณคอมเมนต์กันเองเรียบร้อยแล้ว ทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าอร่อยกลมกล่อม ครับ แต่เราต้องถามคณะกรรมการของเรานะครับ
ชิมแล้วเป็นไงบ้างครับ ต้องขอชมก่อนเลยนะครับ จานสะอาดขอชมจริงๆแตงกวา ข้าวผัด อร่อยกลมกล่อมมากเลยค่ะ ข้าวผัดนี้เหลืองนี้ล่ะ ยืนหนึ่งเรื่องความกรอบเคี้ยวตะนอบ อ๋อดัดฟัน โอกระซังจ้าเป็นไงบ้างจ๊ะ อูมามิอร่อยกลมกล่อมอูมามิอร่อยกลม แสดงว่าทีมนี้ทำไปได้ดีมากนะครับผมอร่อยกลมกล่อม อร่อยกลมกล่อม ต่อไปตาทีมคุณแล้วครับ เนื่องจากมี 2 เมนู มันต้องมีวิธีการรับประทานที่ถูกต้องไหมว่าต้อง กิ เริ่ น ม ไข่ จากอะไร เจียว ก่ แล้ อ วน ก็กินเล้งตามเพราะว่ามันก็คือจะเป็นของนึกออกว่าแบบนี้แล้วก็สดให้อะไรให้มันเปรี้ยวคล่องคอขึ้นมา โอเค เดี๋ยวนิวจะมาผ่าไข่เจียวปูให้ดูนะครับผม นี่ตรงกลางเลย มีความจุ้ย อันนี้ถือว่าชอบดีนี่ชอบดี หูยปูเป็นก้อนๆเลย โอ้ยมันน่ากินมากเอาจริงนะกลมกล่อมว่ะไอ้ให้ไข่เจียวให้เลยโอ้มีไข่เจียวเมื่อกี้ไข่เจียวอร่อยมาก กรอบนอกนุ่มในที่สำคัญเนื้อปูอ่ะไม่แห้งข้างนอกกรอบมากข้างในฟูถือว่าเราได้ดีครับกับไข่เจียว นะมาครับตอนแรกจะถามว่าเล้งอร่อยไหมแต่ดูจากทรงไม่น่าต้องถามแล้วเนาะ เอางี้พูดอย่างเงี้ยเฉยๆพอกินได้ กินแล้วมันรู้สึกผสานแบบภาษาอะไรนะซัง ภาษาละให้กลมกล่อม เอาซังไปทอดเลยอยากกินซังแล้ว ใช่เนี่ยก็อย่างของเราเนี่ยผมรู้สึกว่ามันมีความall rounder กว่าของเขาเนี่ยอร่อยจริงแต่คือกินไปสักพักมันจะเริ่มรู้สึกว่าเฮ้ย มาแค่อย่างเดียว มันฝืดคอละมันรู้สึกมันคอแห้งเห็นปะเขาพยายามจะซดน้ำผมตั้งแต่แรก มันคือความซื่อสัตย์ต่อเมนูอาหารที่ผมตั้งตั้งแต่แรก ถ้าเป็นครูก็ทำจะเอาไข่เค็มไปทำอะไร ผมก็จะทำต้ม ข้าวต้มเหมือนไม่ได้ คณะกรรมการครับผมด้อมน้องอีแพนด้าครับได้ชิมทั้ง 2 เมนูไปเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับผมเป็นยังไงบ้าง เป็นยังไงบ้างครับ น้อยแพนด้าบอกว่า อร่อยเต็มเปี่ยม โซเดียม ลดได้ ตอนนี้ลดได้เพราะอะไรครับ เพราะว่าเราไม่ต้องเติมเพิ่ม ทางฝั่งนี้ละจ๊ะ โอ้ยคือเลี้ยงนะก็เปรี้ยวอร่อยกลมกล่อมนะ แต่ว่าไข่เจียวที่บอกว่ามีชีสแต่เมื่อกี้กินไปอ่ะไม่เจอชีสเลย มันจะฟังก่อนแล้ว เอาละครับผมตอนนี้นะเมนูต่างๆ ที่ได้ทำมานะครับก็ได้ถูกรับประทานจนหมดเรียบร้อยแล้วคณะกรรมการก็รับประทานเรียบร้อยแล้วต่อไปถึงเวลาตัดสินนะครับซึ่งการตัดสินของเราจะมาทั้งหมดจาก 2 เรื่องนะครับผมเรื่องแรกคือหน้าตาของอาหาร และอีกเรื่องหนึงก็คือชื่อเมนูสุดโดนใจนะครับผมมาดูกันว่า คนไม่ได้เกี่ยวใช่ไหม หน้าตาคนทำไม่เป็นไรเพราะว่าหน้าตาดีอยู่แล้วด้อมน้องอีแพนด้าเชิญปรึกษากันได้เลยครับด้อมน้องอายีแพนด้าน่าจะหารือกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว ครับผม นะครับเพราะฉะนั้นต่อไปถึงเวลาตัดสินแล้วว่า EP นี้ใครจะเป็นผู้ชนะครับ ก็คือเฮ้ย 3 ต่อ 1 อันนี้ช็อกนะมาโอมชนะ ก็ไม่งงอยู่แล้วว่าผมไม่ได้ตื่นตกใจอะไร มึงไม่ได้ไม่งงอย่างเดียวมึงไม่ทำด้วย เอาแล้วเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว ใช่แล้วเรามีหน้าที่คนละแบบใช่ไหมหนึ่งนะ entertain ลองฟังนะ ตอนทำเขาก็ทำอยู่คนเดียว แต่เชื่อไหมการอธิบายทุกอย่างการต่อสู้ไฟอย่างกูพูดทั้งนั้นเลย กูก็ไม่รู้กูพูดไปได้ไงที่ เขา กูไม่ ทำงานกันเป็นทีม กูก็ไม่ได้ หน้า ทำ ที่ แล้ว กัน กู แล้วไงว่าเขาเก่งพูดเอาเลย ทำไมถึงเป็นมาร์คโอม รอบนี้โดนทัวร์ลงแน่ รอบนี้โดนทัวร์ลงแน่ นอกจากคุณเชียงจะกรอบแล้ว เท็กเจอร์ของหมึกกรุบ ก็ยังทำให้มันส่งเสริมทำให้มันยิ่งกรอบว้าวอร่อยกรอบ แล้วทางฝั่งนี้ล่ะครับผม ไอ
อันนี้พกสังเลือกอ่ะ อธิบายเลยมันก็ทางไม่แฟร์นะเนี่ย ทำไมโพกัสซังถึงให้คะแนนป๊ากับพ่อครับ พ่อกับปุ๊บว่ามีไข่ปูร้อน อ๋อมีไข่ปู ๆกับไข่เชียว มีไข่ปูร้อนๆกับไข่ชีส ฟังชอบเพราะมันอร่อย ซังชอบ แล้วมันกลมกล่อมชีสหายอ่ะชีสหาย ที่ไหนแล้วก็อยู่นี่ไง ชีสหาย ก็เลยให้อันนี้ชนะเพราะว่าอร่อยกลมกล่อม เห็นไหมล่ะคุณลืมวัตถุดิบหลักไง จุดเดียวที่คุณพลาดในวันนี้คือ คุณลืมเอาวัตถุดิบที่อยู่ใน Mystery Box ใส่เข้าไปในเมนูหลักของคุณ ถูกต้อง และผู้ชนะใน EP นี้ได้แก่ทีมมาร์คโอ เราจะเป็นเพื่อนกันตลอดไป ไม่เป็นไรนะ วันนี้ก็ขอบคุณคณะกรรมการของเราด้วยนะครับ ขอบคุณนะ ขอบคุณครับ เก่งมากครับ เชิญพักผ่อนก่อนได้ แล้วผมชนะผมได้อะไรปะเนี่ยป๊า นี่กำลังจะบอกเลยนะครับ รางวัลของผู้ชนะนะครับ จะอยู่ในตู้กาชาปองน้องอีแพนด้าตู้นี้ เฮ้ย รางวัลจะจุกไหมนะ จะจุกเวลาอาหารไหมนะ ลองฟังเลยนะครับผมก็คือผู้ชนะนะจะมีโอกาสนะครับผมหมุนคนละ1รอบนะครับ ครับ ผมบอกก่อนเลยข้างในเนี่ยมีรางวัลใหญ่เยอะมากเลยนะฮะเช่น กิฟต์วอเชอร์นะครับทานอาหารสุดพิเศษมูลค่า 10,000 บาท เฮ้ยมีอะไรอีก หรือว่าจะเป็นตั๋วเครื่องบินไปกลับนะฮะภายในประเทศกรุงเทพไปที่ไหนก็ได้ที่ไหนก็ได้เลยเหรอ อันนี้สำคัญมากต่อไปนะครับผมเป็นอายิโนโมโตะนะฮะทานฟรีตลอด1 ปีนะฮะแล้วก็ยังมีรางวัลอื่นๆอีกมากมาย เอาไปให้แม่ เอาไปให้แม่ นี่เชิญครับ ว่าจะบินไปกับกรุงเทพนนทบุรีซะหน่อย ไม่มีสนามบินเลย รู้ได้พระประแดง ล่วงลงมาแล้วม้าอยากได้อะไรเป็นพิเศษครับ อยากได้อายิโนโมโตะ1 ปีจะไปให้แม่ เพราะว่าแม่ทำกับข้าวประจ เออ และสิ่งที่มาร์คได้คือ ำได้สิทธิ์หมุนอีกเฮ้ย จริงปะเนี่ย ผมได้อะไร ได้หมุนอีก1 รอบ หมุนได้แล้วเปิดอ่านตรงนั้นเลย อายิโนโมโตะ1 ปีเอา ไหนดูของโอมสิ วิ วอยเชอร์นวดสปามูลค่า 3,000 บาท ใครยังชั่วเนี่ยวันนี้ยืนหลังแข็งมาทั้งวัน ตอนนี้นะครับผู้ชนะของเราก็ได้รางวัลเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็คนที่แพ้นะครับผมคุณต้องถูกทำโทษแน่นอน แต่ว่าก่อนที่เราจะไปทำโทษกันนะครับวันนี้เรามีกิจกรรมน่ารักมาให้ทุกคนได้ร่วมสนุกกันด้วย ซึ่งก็คือสำหรับใครนะครับผมที่อยากได้ Family Frame นะครับภาพโมเมนต์น่ารักของวันนี้ไปเก็บไว้นะครับเตรียมตัวมาร่วมสนุกกันได้เลยนะครับผมลุ้นรับ Special Exclusive Polaroid เตนิวโพกัสซังมาร์คโอมจำนวน5 รางวัลครับ กติกาง่ายๆนะครับผมเพียงแค่แคปโมเมนต์ที่คุณชื่นชอบนะครับใน Bestie Tasty by Ajinomoto ซีซั่น3 EP 2 นะครับในภาพต้องมีซองอายิโนโมโตะนะครับหรืออายิแพนด้าอยู่ด้วยนะครับ แล้วโพสต์ลงบน TikTok หรือ Instagram Reels ของคุณนะครับ ตั้งค่าเป็นสาธารณะพร้อมใส่แผ่นเสียงเพลง เติมรักอีกนิดนะครับ A Little More Love Cupid Version นะครับ พร้อมคำบรรยายว่าอายิโนโมโตะปรุงรักให้โมเมนต์นี้ลงตัวได้อย่างไรนะครับ แล้วก็ติด Hashtag Bestie Tasty by Ajinomoto SS3 EP 2นะครับ Hashtag เติมรักอีกนิดแล้วก็ Hashtag อายิโนโมโตะปรุงรักให้ลงตัวครับ แล้วก็นำลิงก์นะครับผมที่ร่วมกิจกรรมเรียบร้อยนะครับมาลงทะเบียนที่ Google Form นะครับที่กำหนดไว้นั่นเองครับ ครับสามารถร่วมสนุกได้นะครับตั้งแต่ 27 มกราคมถึง 31 มกราคมนะครับเวลา 5:59 เท่านั้นนะครับประกาศรายชื่อผู้โชคดีนะครับในวันที่ 5 กุมภาพันธ์ 2569 ครับผม ยังไงก็มาร่วมสนุกกันเยอะๆนะครับและตอนนี้ครับทุกคนถึงเวลาทำโทษแล้วนะครับเชิญอุปกรณ์ได้เลยมา พี่มาร์คเคยดูหนังฝรั่งเรื่องนี้ป่ะที่มันเกิดมาแล้วแก่เลย เคยไม่แก่แล้วตายเลยนะ มาร์คโอมครับ ครับ เชิญลงทันบัญชาให้สาแก่ใจเลยครับผม ไปเลยครับ แต่อย่าลืมว่าลูกเขาดูอยู่นะครับอย่ารุนแรงมาก ปิดตาตังปิดตาก่อน มือตังไม่ถึง ตังไม่ถึงตังไม่ถึงนับเลย 1 1 2 2 3โอ้ เงยขึ้น พร้อมไหม เว้กินน้ำด้วยเป็นไงเกิดมาหิวน้ำเลยพอแล้วแผ่นนี้พอแล้วแผ่นใหม่มาหน่อย ถามพวกคุณทุกคนดีกว่าวันนี้ได้มาทำอาหารร่วมกันเป็นยังไงบ้างครับ ก็สนุกดีอะครับเพราะว่า
ชนะผมก็มีความสุขแล้ว คือเขาทำมันที่เขาบอกว่า3ซีซั่นแล้วใช่ไหมครับแต่ว่าประสบการณ์เขาต้องมีมากกว่าพวกผมแน่นอน ซึ่งชนะคนที่มีประสบการณ์ได้ผมรู้สึกว่าเฮ้ยผมดีใจว่ะ ชนะแล้วยังไม่เลิกขิงเขาอีกเหรอครับ ไม่คือมันฟลุกเท่านั้นแหละฉะนั้นพวกเราแค่ลืมใส่ชีสไม่เป็นไร แล้ว2คนนี้มีผลงานอะไรจะต้องฝากไหม อยากรู้ ปีนี้ อ่าฮะ ไปไหนข่าวไปแล้วเรื่องอะไรครับของเรา Roommate Chaos ครับผมเล่นกับพี่มาร์คแล้วก็มีเซิร์ฟจาว อ่า ซื้อฟังนะครับ ใช่ครับผมแล้วก็ซีรีส์ของผมอีกเรื่องหนึ่งคือ High and Low ครับผม The Series ก็จะเป็นรวมตัวนักแสดง 14 คน ผมนี่ตัวหัวเลย เขาไปอัดมาจากของญี่ปุ่น ของญี่ปุ่น รีเมคมาจากญี่ปุ่น แล้วของเจนิวล่ะครับ ฝากเพลงนะครับเติมรักอีกนิดนะครับ A Little More Love ด้วยนะครับผมของเตนิวแล้วก็เยซังครับ เอ้ย มีเพลงของตัวเองแล้วอะ เนี่ยเป็นเพลงแรกของเยซังในชีวิต เดบิวต์ ได้เป็นเพลง official และที่ เพลงแรก สำคัญที่สุดนะครับ ต้องขอบคุณนะครับอายิโนโมโตะนะครับ ที่ช่วยมอบความสุขในการทำอาหารให้กับพวกเราในวันนี้นะครับ ครับผม ครับ แล้วก็ช่วยให้เมนูของพวกเรานะครับ อร่อยกลมกล่อมได้ง่ายขึ้นมาก ๆ เลยครับผม ครับ เย้ โฟกัสซังกับพี่ยีแพนด้าวันนี้สนุกไหมครับ EP หน้านะครับ เจอกับ2หนุ่มอักษรย่อจมซนะครับ2คนนั้นเขาโมว่ารู้เรื่องเตนิวเยอะมากนะครับผมไม่แพ้มาร์คกับโอมเลย ครั นะ บ ฮะอยากเจอน้องซังกับน้องอายิแพนด้าด้วย จอมอจิมมี่ แม่มึงไม่มาแล้วต่อ EP หน้านะครับผมเจอกันนะฮะวันที่ 10 กุมภานะครับเวลา 6 โมงนะครับทาง YouTube Gym MTV Official นะครับผมแล้วเจอกันใหม่นะครับผมกับ Bestie Tasty บายไอโนโมโตะซีซั่น3 วันนี้ลาไปแล้วครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับสนับสนุนโดยชุดนักเรียนตาแสมใส่แสมเท่เสมอที่สมุยแพงนี่ไม่ใส่ไกลอยู่สมุยอะถึงฮาอะผมจับอะไรผมฮานะ อันนี้ลองดูอันนี้สวัสดีครับเฮ้ยคุณไหว้ทำไมล่ะคุณมาร์คอ้าวทิชชู่เฮ้ยไม่ใช่นะมันทิศคนละทิศกันโหจะบ้าจะตายคุณมาร์คเอ้าคนละทิศเอ้าโอ้อันนี้อะไรครับเนี่ยคุณมาร์คอ๋ออันนี้เป็นคู่จิ้นครับคู่จิ้นยังไงครับฟอสบุ๊กเฮ้ยเป็นไงตลกคู่จิ้นอันนี้เบาๆเลยคู่จิ้นBestie Tasty by อายิโนโมโตะซีซั่น3